ศาสตร์ที่ตั้งและภาพรวมของปราสาทเบงปราสาทเบงตั้งอยู่ที่บ้านปราสาทเบงตำบลกาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ในเขตชายแดนด้านใต้ของไทยติดกับกัมพูชาพื้นที่บริเวณนี้เป็นส่วนหนึ่งของที่ราบสูงโคราชที่ทอดยาวไปถึงเขตแดนกัมพูชาลักษณะภูมิประเทศโดยรอบเป็นที่ราบลูกคลื่นสลับกับเนินเขาเตี้ยซึ่งก่อรูปจากชั้นหินทรายและหินดินดานลักษณะภูมิประเทศและสภาพแวดล้อมพื้นที่ที่ปราสาทเบงตั้งอยู่มีคูน้ำสี่เหลี่ยมล้อมรอบบ่งบอกถึงการเลือกทำเลที่ต้องมีความสำคัญทางพิธีกรรมสายน้ำเปรียบเสมือนคาบสมุทรจักรวาลที่โอบล้อมเขาพระสุเมรุซึ่งในที่นี้คือเรือนธาตุของปราสาทสภาพโดยรอบยังคงเป็นทุ่งนาป่าเตี้ยและสวนยางพาราของชุมชนชาวบ้านใช้พื้นที่ประกอบเกษตรกรรมเป็นหลักลักษณะภูมิทัศน์ที่ยังไม่ถูกพัฒนาเต็มที่ทำให้ปราสาทยังอยู่ในบรรยากาศกึ่งป่ากึ่งชุมชนดูเงียบสงบคล้ายหยุดเวลาเอาไว้พื้นที่นี้อยู่ใกล้กับแนวเขตชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งในอดีตคือเส้นทางติดต่อระหว่างดินแดนภาคอีสานกับเขมรโบราณผ่านเส้นทางเดินเท้าและเกวียนลักษณะเป็นที่ราบเชื่อมต่อสู่แนวเทือกเขาพนมดงรักการเข้าถึงและเส้นทางคมนาคมการเข้าถึงปราสาทเบงในปัจจุบันต้องใช้ถนนสายรองผ่านทางหลวง214และ24ก่อนเข้าสู่ถนนท้องถิ่นสร2022ก่อนถึงทางลูกรังราว800 เมตรสภาพเส้นทางสะท้อนให้เห็นว่าปราสาทนี้ยังไม่ได้ถูกพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักหากแต่เป็นโบราณสถานที่ยังคงกลิ่นอายความดิบและดั้งเดิมลักษณะนี้ทำให้ผู้ที่เดินทางมาเยี่ยมชมจะได้สัมผัสบรรยากาศเดินเข้าสู่โบราณสถานกลางธรรมชาติมากกว่าการเข้าชมสถานที่ที่ผ่านการปรับปรุงฟื้นฟูเต็มรูปแบบเหมือนปราสาทสำคัญอื่นๆภาพรวมเชิงโบราณคดีและภูมิทัศน์ศักดิ์สิทธิ์ปราสาทเบงตั้งอยู่บนพื้นที่ที่โอบล้อมด้วยคูน้ำขุดสี่เหลี่ยมเป็นสัญลักษณ์เชิงจักรวาลคติแบบขอมที่ตีความว่าเป็นมหาสมุทรสีทันดรล้อมรอบภูเขาศักดิ์สิทธิ์คือเรือนธาตุของปราสาทแสดงให้เห็นว่าผู้สร้างปราสาทเลือกทำเลและภูมิประเทศเพื่อสอดคล้องกับจักรวาลวิทยาทางศาสนาลักษณะการตั้งอยู่กลางพื้นที่เกษตรกรรมในปัจจุบันบอกเล่าการเปลี่ยนผ่านจากอดีตที่เคยเป็นศูนย์กลางจิตวิญญาณของชุมชนมาสู่ปัจจุบันที่เป็นเพียงร่องรอยเงียบสงบซึ่งยังคงให้ความรู้สึกขลังและทรงพลังความหมายของที่ตั้งในมิติชายแดนการที่ปราสาทเบงตั้งอยู่ในเขตอำเภอกาบเชิงซึ่งเป็นด่านชายแดนสุรินทร์กัมพูชามีนัยสำคัญเชิงประวัติศาสตร์เพราะพื้นที่แถบนี้ในอดีตคือชายขอบอำนาจของอาณาจักรขอมสถานที่เช่นนี้มักถูกใช้เป็นฐานพิธีกรรมศูนย์ศาสนาเพื่อเชื่อมโยงอำนาจส่วนกลางกับท้องถิ่นปราสาทเบงจึงไม่ใช่เพียงโบราณสถานเล็กๆกลางทุ่งนาแต่คือหลักฐานทางภูมิศาสตร์ของจักรวรรดิขอมที่แสดงการแผ่อิทธิพลลึกเข้ามาในดินแดนปัจจุบันของไทยผังสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมผังโดยรวมความเรียบง่ายที่แฝงด้วยความหมายแม้ปราสาทเบงจะเป็นโบราณสถานขนาดเล็กหากแต่เมื่อพิจารณาอย่างถี่ถ้วนจะเห็นความตั้งใจในการจัดวางตามคติจักรวาลวิทยาแบบของผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดเล็กตั้งอยู่บนฐานดินที่ยกสูงขึ้นเล็กน้อยหลอมรอบด้วยคูน้ำสี่เหลี่ยมซึ่งเปรียบเสมือนสมุทรสีทันดรตามคติศาสนาฮินดูที่โอบล้อมภูเขาศักดิ์สิทธิ์เขาพระสุเมรุโดยเรือนธาตุที่ตั้งอยู่ตรงกลางจึงเปรียบเสมือนแกนกลางจักรวาลทางเข้าอยู่ด้านทิศตะวันออกส่วนอีก3ด้านทำประตูหลอก false doors เพื่อรักษาความสมดุลและสอดคล้องกับคติจักรวาลที่ว่า
ทุกทิศคือทางออกของเทพแต่ผู้ศรัทธาเข้าสักการะได้เพียงทิศตะวันออกสถาปัตยกรรมการก่ออิฐและรูปทรงตัวปราสาทก่อขึ้นด้วยอิฐสีแดงส้มแบบโบราณไม่ใช้ปูนสอแต่ใช้การเข้าลิ่มและอาจมีดินเหนียวประสานซึ่งเป็นเทคนิคดั้งเดิมของสถาปัตยกรรมขอมตัวเรือนธาตุมีขนาดเล็กจึงถูกจัดอยู่ในกลุ่มปราสาทเดี่ยวไม่ใช่กลุ่มปราสาทใหญ่เหมือนที่นครวัดหรือพนมรุ้งหลังคาปราสาทซึ่งเคยเป็นยอดเรือนธาตุได้พังทลายไปเกือบหมดเหลือเพียงผนังและกรอบประตูแต่จากซากที่ยังหลงเหลือบ่งชี้ว่าเป็นหลังคาทรงปราสาทซ้อนชั้นไล่ขึ้นไปเป็นยอดสูงบริเวณประตูและมุมปราสาทยังพอเห็นการก่อที่เป็นสันคมชัดสะท้อนฝีมือการเรียงอิฐที่พิถีพิถันของช่างโบราณศิลปกรรมเสากรอบประตูและลวดลายหนึ่งในจุดสำคัญที่ช่วยกำหนดอายุของปราสาทเบงก็คือเสาประดับกรอบประตูโคโลเนตเสาที่ปราสาทเบงเป็นทรงแปดเหลี่ยมแต่ละด้านแกะสลักเป็นลายใบไม้สามเหลี่ยม1 ใบเรียงซ้ำเป็นจังหวะขึ้นไปตลอดความสูงลักษณะศิลปะนี้ถือเป็นเครื่องหมายทางเวลาหรือ stylistic marker ของช่วงพุทธศตวรรษที่ 15-16 หรือราวคริสตศตวรรษที่ 9-10 ซึ่งตรงกับยุคต้นของศิลปะขอมก่อนที่จะพัฒนาเข้าสู่ความวิจิตรแบบบรรทัยสรี ประตูด้านทิศตะวันออกมีการทำกรอบประตูชัดเจนส่วนอีก3ทิศทำเป็นประตูหลอกผนังปิดทึบแต่ยังคงมีกรอบและเสาประดับให้เห็นความสมดุลการตีความเชิงคติศาสนาและจักรวาลผังสี่เหลี่ยมที่ล้อมรอบด้วยคูน้ำและเรือนธาตุตรงกลางสะท้อนชัดเจนถึงคติจักรวาลคูน้ำคือมหาสมุทรฐานดินคือแผ่นดินเรือนธาตุคือเขาพระสุเมรุและยอดปราสาทคือสวรรค์การเลือกหันหน้าไปทางทิศตะวันออกแสดงถึงการเคารพบูชาพระอาทิตย์และเทพเจ้าฮินดูโดยเฉพาะพระศิวะซึ่งมักเป็นประธานในศาสนสถานขอมขนาดเล็กประตูหลอก3ด้านบ่งบอกแนวคิดเรื่องเทพเจ้าอยู่ทุกทิศแม้ผู้คนจะเข้าสักการะจากทิศตะวันออกเพียงทิศเดียวแต่เทพเจ้าสามารถแผ่พลังออกไปได้ทั้ง4ทิศคุณค่าทางศิลปกรรมโบราณคดีแม้ปราสาทเบงจะไม่ใหญ่โตหรือวิจิตรเทียบเท่านครวัดหรือปราสาทหินพิมายแต่กลับมีความสำคัญในฐานะหลักฐานชั้นต้นของการสร้างปราสาทขนาดเล็กในดินแดนชายขอบจักรวรรดิเสาแปดเหลี่ยมลายใบไม้ถือเป็นตัวอย่างหายากที่ช่วยให้นักโบราณคดีสามารถกำหนดอายุและเชื่อมโยงกับปราสาทร่วมสมัยในกัมพูชาการที่ปราสาทยังไม่ถูกบูรณะมากนักทำให้โครงสร้างที่เหลืออยู่ยังคงสภาพแทบจะดิบเหมือนเมื่อ1,000 ปีก่อนเป็นโอกาสสำหรับนักวิชาการในการศึกษาร่องรอยช่างและเทคนิคก่อสร้างดั้งเดิมอายุสมัยปราสาทเบงถูกสร้างขึ้นเมื่อใดคำถามที่ยังไม่มีคำตอบตายตัวทุกครั้งที่นักโบราณคดีมองไปยังซากอิฐสีแดงของปราสาทเบงคำถามหนึ่งที่ลอยขึ้นมาเสมอคือปราสาทแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อใดคำตอบไม่ได้ง่ายหรือชัดเจนเพราะตัวปราสาทไม่มีศิลาจารึกไม่มีเอกสารร่วมสมัยที่บอกตรงๆว่าใครสร้างเมื่อไหร่และเพื่อใครสิ่งที่เหลือให้ศึกษาคืออิฐเสาและร่องรอยศิลปกรรมที่ต้องตีความอย่างระมัดระวังข้อสันนิษฐานที่ 1 สมัยพุทธศตวรรษที่ 15 คริสตศตวรรษที่ 9 นักวิชาการบางกลุ่มเชื่อว่าปราสาทเบงสร้างขึ้นในช่วงแรกของการขยายอำนาจของโบราณประมาณพุทธศตวรรษที่ 15 ราวคศ 850 ถึง 900 หลักฐานสำคัญคือเสากรอบประตูทรงแปดเหลี่ยมประดับลายใบไม้เล็กๆซึ่งเป็นลักษณะร่วมกับศิลปกรรมยุคต้นของกัมพูชาเช่นปราสาทในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 2และสืบต่อมาถึงต้นรัชกาลพระเจ้าหัสวรมันที่ 1ผังแบบปราสาทเดี่ยวพร้อมคูน้ำสี่เหลี่ยมก็เป็นแบบแผนของปราสาทขอมยุคแรกที่ยังไม่ซับซ้อนเหมือนสมัยบรรทัยสริหรือนครวัดหากยึดข้อสันนิษฐานนี้ปราสาทเบงจะถือเป็นหนึ่งในหลักฐานยุคต้นของการสร้างศาสนสถานขอมในดินแดนที่เป็นชายขอบของจักรวรรดิ
ข้อสันนิษฐานที่ 2 สมัยพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 คริสตศตวรรษที่ 9 ถึง 1050 อีกแนวคิดหนึ่งมองว่าปราสาทเบงอาจถูกสร้างขึ้นช้ากว่านั้น คือราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 คริสตศตวรรษที่ 950 ถึง 1050 เหตุผลเพราะรูปแบบการก่ออิฐและลักษณะฐานที่ยกสูงขึ้นบ่งบอกพัฒนาการต่อเนื่องจากปราสาทขอมยุคต้นเข้าสู่ช่วงที่เริ่มมีเทคนิคที่แข็งแรงกว่าลวดลายเสาแม้จะเป็นแบบโบราณแต่ก็อาจถูกใช้ซ้ำหรือเลียนแบบต่อมาในยุคหลังได้ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยในศิลปกรรมขอมหากยึดข้อสันนิษฐานนี้ปราสาทเบนจึงไม่ใช่ยุคแรกสุดแต่เป็นตัวอย่างของการขยายศาสนสถานไปยังดินแดนชายขอบในช่วงที่อาณาจักรกำลังมั่นคงเหตุผลของความต่างไม่มีศิลาจารึกต่างจากปราสาทหินขนาดใหญ่ที่มักมีหลักฐานระบุชัดเจนศิลปกรรมที่เรียบง่ายลวดลายไม่ซับซ้อนทำให้การกำหนดอายุเป็นไปได้กว้างทั้งต้นและกลางยุคขอมการซ่อมแซมซ้ำมีความเป็นไปได้ว่าปราสาทอาจถูกสร้างในยุคหนึ่งแล้วได้รับการบูรณะในยุคถัดไปทำให้เกิดความซ้อนทับของศิลปะและเทคนิคบทสรุปเชิงสารคดีบางคนมองว่าปราสาทเบนเป็นหลักฐานยุคต้นเครื่องหมายแรกๆของการที่อำนาจขอมแผ่เข้ามาในดินแดนสุรินทร์ขณะที่อีกฝ่ายเชื่อว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ของยุคที่อาณาจักรเริ่มมั่นคงแล้วคำตอบสุดท้ายอาจยังไม่มีใครรู้แต่ไม่ว่าอย่างไรปราสาทเบนก็คือร่องรอยของการผสานระหว่างอิฐก้อนเล็กๆกับศรัทธาอันยิ่งใหญ่ที่คงอยู่ข้ามกาลเวลามากว่า1,000 ปีใครสร้างอำนาจและบริบทผู้สร้างปราสาทที่ไร้ชื่อผู้สร้างเมื่อเราเดินทางไปถึงปราสาทเบงสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความเงียบงันไม่มีศิลาจารึกไม่มีจารึกบนหินบอกเล่าเหมือนกับปราสาทใหญ่ๆในกัมพูชาเช่นนครวัดหรือพนุงบาเคงจึงไม่อาจรู้ตรงๆว่าใครคือผู้สร้างแต่การไม่มีชื่อทิ้งไว้กลับทำให้ปราสาทเบงกลายเป็นพื้นที่ว่างที่นักโบราณคดีต้องใช้หลักฐานรอบด้านมาฟังเสียงของมันไม่ว่าจะเป็นศิลปกรรมผังสถาปัตยกรรมหรือแม้แต่ภูมิประเทศที่มันตั้งอยู่เจตนาของอำนาจทำไมต้องสร้างที่ชายแดนปราสาทหินมิได้ถูกสร้างเพื่อบูชาศาสนาเท่านั้นหากยังเป็นสัญลักษณ์ทางอำนาจการสร้างศาสนสถานแม้จะเล็กก็เหมือนการปักหมุดบอกว่าพื้นที่นี้อยู่ในอำนาจของพื้นที่กาบเชิงจังหวัดสุรินทร์อยู่ติดเขตแดนกัมพูชาลาวพอดีจึงเป็นทั้งพื้นที่ชายขอบและประตูเชื่อมต่อระหว่างดินแดนการสร้างปราสาทที่นี่จึงสะท้อนว่าอำนาจขอมไม่ได้หยุดแค่ใจกลางแต่แผ่ขยายออกมาไกลถึงดินแดนชายขอบเพื่อควบคุมชุมชนและเส้นทางคมนาคมผู้สร้างกษัตริย์ขอมยุคต้นนักวิชาการจำนวนหนึ่งเชื่อว่าปราสาทเบงน่าจะถูกสร้างขึ้นในรัชสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่2หรือสืบต่อถึงพระเจ้าหันสวรมันที่1พุทธศตวรรษที่ 15-16 นี่คือยุคที่จักรวรรดิขอมกำลังรวมศูนย์อำนาจสถาปนาคติเทวราชาซึ่งถือว่ากษัตริย์คือสมมุติเทพมีพระศิวะประดิษฐานเป็นศูนย์กลางจักรวาลการสร้างปราสาทเบงจึงอาจเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายศาสนสถานเล็กๆที่รองรับแนวคิดนี้หากเป็นเช่นนั้นปราสาทเบงก็คือหลักฐานชิ้นเล็กๆที่บอกว่าอำนาจศูนย์กลางของพระเจ้าชัยวรมันได้ขยายตัวมาถึงสุรินทร์ในเวลานั้นแล้วอีกข้อสันนิษฐานคือขุนนางท้องถิ่นหรือชุมชนชายแดนแต่อีกมุมหนึ่งก็มีข้อเสนอว่าปราสาทเบงอาจไม่ได้ถูกสร้างโดยพระมหากษัตริย์โดยตรงแต่อาจเป็นขุนนางท้องถิ่นหรือหัวหน้าเมืองชายแดนที่มีอำนาจในพื้นที่และต้องการแสดงความจงรักภักดีต่อกษัตริย์ขอมหลักฐานคือความเรียบง่ายของผังและขนาดเล็กไม่ใหญ่โตเหมือนปราสาทประธานในกัมพูชาโบราณสถานแบบนี้มีอยู่ทั่วไปตามขอบชายเอกภพซึ่งสะท้อนว่าการสร้างปราสาทเป็นทั้งการประกอบศาสนกิจ
และการสร้างความชอบธรรมให้แก่ผู้ปกครองท้องถิ่นความเชื่อและเทพเจ้าจากร่องรอยศิลปกรรมเช่นเสากรอบประตูและการจัดผังที่หันไปทางทิศตะวันออกนักวิชาการคาดการณ์ว่าปราสาทเบงมาจะถูกสร้างขึ้นเพื่อบูชาพระศิวะในคติฮินดูปราสาทกลางน้ำและฐานสูงเปรียบเหมือนเขาพระสุเมนศูนย์กลางจักรวาลน้ำรอบคูเปรียบเหมือนคาสมุทรที่โอบล้อมจักรวาลการสร้างปราสาทเช่นนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องสถาปัตยกรรมแต่คือการสร้างจักรวาลจำลองเพื่อยืนยันว่าอำนาจของผู้สร้างสัมพันธ์โดยตรงกับเทพเจ้าบริบททางสังคมในเชิงสังคมปราสาทเบงสะท้อนถึงชุมชนท้องถิ่นที่มีพลังเพราะการสร้างศาสนสถานแม้จะเล็กก็ต้องใช้แรงงานช่างและทรัพยากรจำนวนไม่น้อยการรวมศรัทธาชุมชนชายแดนอาจใช้ปราสาทเป็นศูนย์กลางประกอบพิธีกรรมไม่เพียงแต่พิธีพราหมณ์เท่านั้นแต่ยังรวมถึงความเชื่อท้องถิ่นที่หลอมรวมกันแม้วันนี้ปราสาทเบงจะเหลือเพียงอิฐแดงเรียงรายกลางป่าและทุ่งแต่หากมองย้อนกลับไปมันคือร่องรอยของอำนาจความเชื่อและการเมืองการปกครองในยุคเขมรโบราณอาจเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่หรืออาจเป็นขุนนางท้องถิ่นผู้ต้องการแสดงจงรักภักดีไม่ว่าใครก็ตามทุกก้อนอิฐที่ถูกก่อขึ้นต่างสะท้อนความตั้งใจเดียวกันนั่นคือการเชื่อมนุษย์กับจักรวาลผ่านสถาปัตยกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่ยังคงยืนหยัดอยู่จนถึงปัจจุบันจุดประสงค์ในการสร้าง Function of ปราสาทเบงปราสาทไม่ได้สร้างเพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียวเมื่อเรามองปราสาทเบงเราอาจคิดว่าเป็นเพียงก้อนอิฐเรียงรายกลางทุ่งแต่สำหรับคนยุคขอมโบราณการสร้างปราสาทหินหรืออิฐมีความหมายเชิงสัญลักษณ์และฟังก์ชันหลายด้านศาสนาเป็นเป้าหมายหลักการเมืองเป็นเป้าหมายรองแต่สำคัญไม่น้อยสังคมและชุมชนเป็นเป้าหมายประสานสัมพันธ์ศาสนาศูนย์กลางของจักรวาลปราสาทเบงจัดวางตามคติจักรวาลวิทยาแบบขอมฐานสูงเปรียบเหมือนเขาพระสุเมนคูน้ำรอบเปรียบเหมือนมหาสมุทรการหันประตูไปทิศตะวันออกสอดคล้องกับการบูชาพระอาทิตย์และเทพศิวะแม้จะเล็กกว่าปราสาทนครวัดแต่ยังคงเป็นศูนย์กลางพิธีกรรมสำหรับบูชาเทพเจ้าหรือปฏิบัติพิธีกรรมประจำปีฟังก์ชันหลักทางศาสนานี้ทำให้ปราสาทไม่ใช่เพียงสิ่งก่อสร้างแต่เป็นจักรวาลจำลองที่ย่อโลกและเทพลงมาสู่พื้นที่เดียวการเมืองเครื่องหมายอำนาจแม้จะเป็นปราสาทขนาดเล็กแต่การสร้างในชายแดนสุรินทร์สะท้อนถึงเจตนารมณ์ทางการเมืองประกาศอำนาจจักรวรรดิขอมถึงชายแดนเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจกษัตริย์ที่ขยายไปยังดินแดนห่างไกลแสดงให้ชุมชนและท้องถิ่นรู้ว่าพื้นที่นี้อยู่ภายใต้การปกครองและศรัทธาต่อเทพของอาณาจักรปราสาทเบงจึงทำหน้าที่เหมือนหมุดอำนาจบ่งบอกเขตอิทธิพลสังคมศูนย์รวมชุมชนและแรงงานการสร้างปราสาทเล็กๆต้องใช้แรงงานจำนวนมากแม้จะไม่เท่าปราสาทใหญ่เป็นการรวมชุมชนท้องถิ่นให้เข้าร่วมพิธีกรรมและงานก่อสร้างช่วยสร้างความเชื่อมโยงระหว่างชุมชนกับศาสนาและอำนาจศูนย์กลางอาจทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางพิธีกรรมท้องถิ่นก่อนที่จักรวรรดิขอมจะขยายเข้ามาฟังก์ชันเชิงสัญลักษณ์จักรวาลและความเป็นนิรันดรปราสาทเบงเป็นตัวแทนของจักรวาลในขนาดเล็กทุกองค์ประกอบมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ประตูเสาคูน้ำฐานสูงการสร้างเช่นนี้คือการสื่อสารระหว่างมนุษย์กับเทพและยืนยันความชอบธรรมของผู้สร้างฟังก์ชันร่วมสมัยและผลต่อการอนุรักษ์แม้ปัจจุบันจะเป็นซากปรักหักพังแต่ความเข้าใจในฟังก์ชันเหล่านี้ช่วยให้นักโบราณคดีตีความพิธีกรรมและโครงสร้างชุมชนและนักท่องเที่ยวเข้าใจความสำคัญทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์วางแผนการอนุรักษ์ที่เคารพเจตนาของผู้สร้างเดิมปราสาทเบงอาจดูเล็กและเรียบง่ายแต่ทุกอิฐท
ทุกคูน้ำและทุกเสาที่ตั้งอยู่บนฐานสูงถูกวางอย่างมีเจตนาเพื่อเป็นศูนย์กลางจักรวาลจำลองของขอมยุคต้นไม่เพียงเพื่อบูชาเทพเท่านั้นแต่เพื่อประกาศอำนาจของผู้ปกครองและรวมชุมชนชายแดนให้เกิดความศรัทธาและการมีส่วนร่วมนี่คือความงดงามของสถาปัตยกรรมที่รวมศาสนาการเมืองและสังคมไว้ในพื้นที่เดียวความสำคัญของปราสาทเบงหลักฐานยุคขอมชายแดนปราสาทเบงเป็นหนึ่งในหลักฐานสำคัญของอิทธิพลขอมในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาลาวตั้งอยู่ที่บ้านปราสาทเบงตำบลกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เป็นตัวอย่างของการขยายอำนาจจักรวรรดิขอมไปยังพื้นที่ห่างไกลแม้ขนาดเล็กแต่สะท้อนถึงโครงสร้างอำนาจและศาสนาที่ขอมใช้สถาปนาการปกครองคุณค่าโบราณคดีเชิงสถาปัตยกรรมผังปราสาทเบงสะท้อนคติจักรวาลวิทยาของขอมฐานสูงเท่ากับเขาพระสุเมรุคูน้ำรอบเท่ากับมหาสมุทรการจัดวางองค์ประกอบอย่างมีระบบแสดงถึงความรู้ด้านสถาปัตยกรรมและศาสนศาสตร์ของยุคต้นศิลปกรรมบนประตูเสาและร่องรอยบานฐานอิฐช่วยให้นักวิชาการวิเคราะห์เทคนิคการก่อสร้างและศิลปะขอมยุคต้นสะท้อนความเชื่อและพิธีกรรมร่องรอยการจัดวางปราสาทและคูน้ำบ่งบอกถึงพิธีกรรมฮินดูสมัยโบราณแม้ไม่มีจารึกแต่ตำแหน่งทิศทางและโครงสร้างสามารถตีความได้ว่าใช้บูชาเทพศิวะและปฏิบัติพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ปราสาทเล็กๆเช่นนี้อาจเป็นศูนย์รวมชุมชนชายแดนในการประกอบพิธีทางศาสนาแสดงถึงการปกครองและอำนาจการสร้างปราสาทชายแดนสะท้อนการขยายอำนาจและสัญลักษณ์ของกษัตริย์ขอมช่วยนักประวัติศาสตร์ทำความเข้าใจระบบอำนาจท้องถิ่นและความสัมพันธ์กับศูนย์กลางจักรวรรดิเป็นตัวอย่างว่าแม้ปราสาทขนาดเล็กก็สามารถสะท้อนอำนาจทางการเมืองและศาสนาได้ชัดเจนคุณค่าการศึกษาเชิงโบราณคดีสร้างปราสาทเบงเป็นแหล่งสำคัญในการศึกษาการใช้วัสดุก่อสร้างอิฐแดงและเทคนิคการก่อสร้างการวิเคราะห์ซากอิฐและฐานปราสาทช่วยให้เข้าใจวิวัฒนาการของสถาปัตยกรรมขอมยุคต้นยังเป็นตัวอย่างของการปรับตัวของช่างและชุมชนชายแดนให้เหมาะสมกับภูมิประเทศและทรัพยากรท้องถิ่นคุณค่าต่อการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมแม้จะเป็นโบราณสถานเล็กแต่เป็นแหล่งเรียนรู้และท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนักท่องเที่ยวและชุมชนสามารถสัมผัสร่องรอยประวัติศาสตร์จริงและเข้าใจความเชื่อและอำนาจของอดีตส่งเสริมการรักษามรดกวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นปราสาทเบงแม้จะไม่ใหญ่โตเหมือนนครวัดหรือพนมบาเค็งแต่ทุกซากอิฐทุกฐานสูงและทุกคูน้ำล้วนเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีของจักรวรรดิขอมยุคต้นในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาลาวศูนย์กลางความเชื่อศูนย์กลางอำนาจและศูนย์รวมชุมชนแห่งนี้ยังคงสอนเราถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับจักรวาลการปกครองการศรัทธาและวิถีชีวิตในอดีตอย่างชัดเจนสถานะปัจจุบันและการเข้าถึงปราสาทเบงสภาพโบราณสถานปัจจุบันปราสาทเบงในปัจจุบันเหลือเพียงซากอิฐแดงเรียงรายบางส่วนของฐานสูงและคูน้ำยังคงปรากฏไม่มีปรากฏเจดีย์หรือปรางหลักเหมือนปราสาทขนาดใหญ่อิฐบางส่วนสุดตัวหรือหลุดร่วงจากการกัดกร่อนตามธรรมชาติผังหลักยังคงมองเห็นได้ชัดเจนจากมุมสูงและช่วยให้ตีความคติจักรวาลวิทยาของขอมได้แม้จะทรุดโทรมแต่ความเรียบง่ายและความสมมาตรของผังยังคงสื่อสารถึงฟังก์ชันทางศาสนาและอำนาจอย่างชัดเจนสิ่งแวดล้อมรอบโบราณสถานปราสาทเบงตั้งอยู่ในทุ่งหญ้าและป่าเบญจพรรณบริเวณเชิงเขาเล็กๆมีเนินดินและภูเขาสูงต่ำสลับกันเป็นฉากหลัง
ทำให้ซากปราสาทยังคงความโดดเด่นและสวยงาม คูน้ำรอบปราสาทยังคงเก็บน้ำบางส่วนตามฤดูกาลและช่วยให้เข้าใจระบบชลประทานและความสำคัญเชิงสัญลักษณ์ การเข้าถึงโบราณสถานตั้งอยู่ที่บ้านปราสาทเบงตำบลกาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์การเดินทางหลักคือรถยนต์ส่วนตัวหรือรถตู้จากอำเภอกาบเชิงถนนบางช่วงเป็นถนนลูกรังหรือทางดินโดยเฉพาะช่วงฝนตกอาจลื่นและเข้าถึงยากไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกหรือทางเดินอย่างเป็นทางการนักท่องเที่ยวควรเตรียมรองเท้าเดินผ่าและน้ำดื่มการท่องเที่ยวเชิงโบราณคดีปราสาทเบงยังไม่ถูกพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลักทำให้มีบรรยากาศเงียบสงบและใกล้ชิดธรรมชาติเหมาะสำหรับนักโบราณคดีนักศึกษาหรือผู้สนใจวัฒนธรรมของนักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสโครงสร้างดั้งเดิมคูน้ำและผังจักรวาลได้อย่างใกล้ชิดความสำคัญในการอนุรักษ์การเข้าถึงยังคงเป็นความท้าทายและป้องกันการทำลายโบราณสถานจากนักท่องเที่ยวจำนวนมากปราสาทเบงเป็นตัวอย่างของโบราณสถานชายแดนที่ต้องได้รับการอนุรักษ์ทั้งทางกายภาพและสิ่งแวดล้อมรอบการจัดทำเส้นทางหรือป้ายข้อมูลต้องรักษาความเรียบง่ายเพื่อคงบรรยากาศดั้งเดิมบทสรุปปราสาทเบงในปัจจุบันยังคงยืนหยัดอยู่กลางทุ่งหญ้าและป่าเบญจพรรณเป็นภาพสะท้อนของอดีตขอมยุคต้นแม้จะทรุดโทรมและเข้าถึงยากแต่ความเรียบง่ายของผังและสภาพซากยังบอกเล่าเรื่องราวศาสนาอำนาจสังคมให้ผู้มาเยือนได้เรียนรู้การเข้าถึงปราสาทเบงจึงเป็นทั้งการเดินทางทางกายและการเดินทางสู่ประวัติศาสตร์อย่างแท้จริง